ดีค่ะ บอกแม่สิ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจะไปไหนคะ ไทยแลนด์หนูไปฟังน้ำเปล่าแล้วหนูก็ไปรับไฟไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ วันนี้ไปทะเลกับใครคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนเลยเหรอ ค่ะ ไปด้วยกันนะคะ บอกสิ ไปด้วยกันนะคะ มองกล้องด้วย อาค่ะ จะมารับน้องลีอาเหรอคะ บอกน้อง Okay, bye. Love you. ระหว่างทางไปทะเลเหรอคะ ต้องทำผมก่อนเหรอคะ เดี๋ยวไปทะเลแล้วถ่ายเสื้อ อ๋ออร่อยไหมคะ หันมาทางนี้สิน้องมาแล้ว เนี่ยนั่งทำไม น้องงานไหนน้องงานไหนเฮ้ยมันลึกอ่ะมันต้องมีตรงตื้นเด็กตรงไหนวะ นั่นไงในอ่างกลมนั่น